ขั้นตอนการเก็บตัวอย่างมูลนาค 1. สวมถุงมือ การสวมถุงมือเป็นการช่วยลดความเสี่ยงในการรับสัมผัสเชื้อก่อโรคต่างๆที่อาจปนเปื้อนอยู่กับกองมูลนาคและช่วยป้องกันไม่ให้สารพันธุกรรมของผู้เก็บเกิดการปะปนลงไปในตัวอย่างซึ่งอาจส่งผลให้เกิดการคลาดเคลื่อนของผลการวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการได้ 2. เก็บตัวอย่างมูล การเก็บตัวอย่างมูลจะใช้ช้อนหรือซ่อมพลาสติกในการตักมูลประมาณ 5 กรัมใส่ลงในหลอดเก็บตัวอย่างโดยสามารถสังเกตได้จากปริมาณน้ำยาในหลอดเก็บตัวอย่างที่จะเพิ่มจาก 25 มิลลิลิตร เป็น 30 มิลลิลิตร 3. ผสมให้เข้ากัน การผสมตัวอย่างมูลและน้ำยาให้เข้าด้วยกันจะต้องทำการปิดฝาหลอดเก็บตัวอย่างให้สนิทเสียก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำยาและตัวอย่างมูลเกิดการรั่วไหลออกมาจากนั้นทำการเขย่าหลอดเก็บตัวอย่างประมาณ 4-5 ครั้งหรือจนกว่าจะเห็นว่าน้ำยาและตัวอย่างมูลถูกผสมเข้ากันอย่างทั่วถึงแล้วจึงตรวจสอบการปิดสนิทของฝาหลอดเก็บตัวอย่างอีกครั้งโดยการคว่ำหลอดเก็บตัวอย่างไว้สักพักหากไม่มีน้ำยาไหลออกมาแสดงว่าฝาหลอดเก็บตัวอย่างถูกปิดอย่างสนิทและพร้อมสำหรับการขนย้าย 4. เก็บอุปกรณ์นำหลอดเก็บตัวอย่างใส่ลงในถุงซิปล็อกจากนั้นถอดเก็บถุงมือโดยการห่อช้อนหรือซ่อมพลาสติกที่ใช้ในการตักมูลไว้ด้านในและเก็บลงในถุงซิปล็อกโดยวิธีนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้ใบบันทึกข้อมูลตัวอย่างที่อยู่ในถุงซิปล็อกเปื้อน 5. บันทึกข้อมูลจดบันทึกข้อมูลลงในแบบฟอร์มการบันทึกข้อมูลตัวอย่างโดยมีรายละเอียดคือผู้เก็บวันและเวลาในการเก็บพิกัด GPS ลักษณะตัวอย่าง ประเภทป่าสภาพอากาศและชนิดของเหยื่อเช่นปลากุ้งปูหรืออื่นๆในกรณีที่ทราบจากนั้นให้ส่งตัวอย่างไปยังห้องปฏิบัติการเพื่อทำการวิเคราะห์ผลโดยการขนส่งสามารถใช้กล่องพัสดุธรรมดาได้เลยโดยไม่จำเป็นต้องแพ็คน้ำแข็งเจลหรือสารทำความเย็นใดๆทั้งสิ้นข้อควรระวัง 1. ตัวอย่างมูลที่เก็บควรเป็นตัวอย่างมูลสดเนื่องจากมูลสดจะมีเนื้อมูลเยอะและปริมาณสารพันธุกรรมมากซึ่งเป็นตัวอย่างที่มีคุณภาพและเหมาะสมต่อการนำไปวิเคราะห์ข้อมูลทางพันธุศาสตร์ในระดับประชากรส่วนมูลเก่าจะมีลักษณะแห้งและปริมาณสารพันธุกรรมน้อยจึงไม่สามารถนำไปวิเคราะห์ข้อมูลพันธุกรรมในเชิงลึกได้ 2. การเก็บตัวอย่างกองมูลจะไม่ใช้อุปกรณ์การเก็บซ้ำโดย1ชุดเก็บตัวอย่างจะใช้เพื่อการเก็บตัวอย่างกองมูลเพียง1กองเท่านั้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการปนเปื้อนกันของสารพันธุกรรมระหว่างตัวอย่าง 3. สัดส่วนปริมาณการเก็บตัวอย่างมูลที่เหมาะสมกับรูปแบบวิธีวิจัยของโครงการนี้คือควรเก็บตัวอย่างมูล 5 กรัมต่อน้ำยาเก็บมูล 25 มิลลิลิตรเนื่องจากหากเก็บตัวอย่างมูลในปริมาณที่มากเกินไปอาจทำให้น้ำยาเก็บมูลมีประสิทธิภาพในการควบคุมเชื้อจุลินทรีย์ได้ลดลงจนอาจทำให้ตัวอย่างเกิดเชื้อราได้และหากเก็บปริมาณมูลน้อยเกินไปอาจทำให้สารพันธุกรรมที่มีในตัวอย่างเกิดการเจือจางซึ่งหากพบตัวอย่างกองมูลที่มีปริมาณน้อยกว่า 5 กรัมกรณีนี้สามารถแก้ปัญหาได้โดยให้ผู้เก็บเทน้ำยาในหลอดเก็บตัวอย่างออกครึ่งหนึ่งโดยให้เหลือน้ำยาในหลอดเก็บตัวอย่างประมาณ 10-15 มิลลิลิตรแล้วจึงทำการเก็บตัวอย่าง 4. ไม่ควรนำหลอดที่มีตัวอย่างไปทิ้งไว้ในที่ที่โดนแสงแดดเนื่องจากแสง UV อาจทำให้สารพันธุกรรมของตัวอย่างเกิดการเสื่อมสภาพลงได้ 5. การส่งตัวอย่างกลับมายังห้องปฏิบัติการไม่ควรเกิน2อาทิตย์หลังจากทำการเก็บตัวอย่างแล้วโดยในระหว่าง2อาทิตย์หากพบว่าตัวอย่างใดเกิดเชื้อราควรรีบนำส่งตัวอย่างที่เกิดเชื้อรามายังห้องปฏิบัติการและแจ้งให้ทางห้องปฏิบัติการทราบเพื่อเร่งแก้ปัญหาตัวอย่างดังกล่าวสุดท้ายนี้ทางทีมวิจัยนาคจากห้องปฏิบัติการนิเวศวิทยาการอนุรักษ์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจและเข้ามามีส่วนร่วมในโครงการสำรวจพันธุกรรมนาคในครั้งนี้ขอบคุณครับ